우리 이 시간 같이 동영상으로 예배드리는 분들과 함께 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 ท่าน 하겠습니다. ที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับขอให้เราสารภาพในข้อเชื่อในมัทธิวบทที่16ข้อที่16พร้อมกันว่า 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 이 시간 옆에 분들을 축복해 주시기 ใน 바랍니다. เวลานี้ขอให้ทุกท่านอวยพรคนข้างๆของท่านครับ 좀 깁니다. 천천히 또박또박 말씀해 주시기 ค่อนข้าง 바랍니다. ยาวนะครับขอให้พูดชัดถ้อยชัดคำอย่างช้าๆนะครับ 예배는 목마른 사슴이 시냇물을 찾은 겁니다. การนมัสการคือการที่กวางได้เห็นลำธาร 여러분 목마른 사슴한테 가장 필요한 것은 ทุก 시냇물입니다. ท่านครับสำหรับกวางที่หิวกระหายน้ำนั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือลำธารครับ 여러분들이 세상에서 정말 목마르셨다면 ถ้าทุกท่านกระหายน้ำจริงๆในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ 하나님을 찾는 게 당연하고요. การที่เราตามหาพระเจ้ามันคือสิ่งที่แน่นอนครับ 만약에 내가 목마르지 않더라도 내 주위를 보면서 우리는 목말라 해야 แต่ 됩니다. กลับกันถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าไม่หิวกระหายน้ำแต่เมื่อเรามองดูคนรอบข้างเราเราต้องรู้สึกว่าเขาเหล่านั้นจำเป็นน้ำครับ 그래서 인간이 하나님을 찾는 건 당연한 เพราะฉะ 겁니다. นั้นการที่มนุษย์ตามหาพระเจ้ามันคือสิ่งที่แน่นอน 이 사슴이 목마른 사슴이 시냇물을 찾은 것보다 더 귀한 것이 뭐냐 예배입니다. แล้วการที่กวางที่กระหายน้ำได้ค้นพบลำธารสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้คือการที่เรามาอยู่ในสถานนมัสการครับ 우리가 병원에 감기가 걸려서 갔는데 เหมือนกับการที่เราเป็นหวัดแล้วไปหาหมอ 가서 봤더니 암이에요. แล้วพอเราไปตรวจดูนะครับเราเป็นมะเร็ง 참 비교는 안 좋지만 จริงๆมันเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ 그 의미가 뭐냐? แต่ว่าความหมายในเรื่องนี้ต้องการที่จะสื่อว่าอะไร 우리는 이 땅에 세상 문제를 갖고 하나님 앞에 나왔는데 เราถือครองปัญหาในโลกใบนี้แล้วมายืนต่อหน้าพระเจ้า 진짜 나와서 보니까 แต่พอมาหาพระเจ้าจริงๆแล้ว 우리 인간에게는 영원한 문제가 있어요. สำหรับมนุษย์มีปัญหาที่เป็นนิรันดร์อยู่ 그 영원한 문제를 발견한 겁니다. และเราได้ค้นพบปัญหาที่เป็นนิรันดร์นี้ครับ 좀 더 좋은 비유를 하자면 ถ้าให้เปรียบเทียบให้มันดูดีขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ 바닷가에 조개를 잡으러 갔는데 เราไปจับหอยที่ทะเล 그 안에 진주가 있는 거예요. แต่เราไปเจอไข่มุกที่อยู่ในนั้น 예배는 여러분들이 생각하는 수준이 아닌 하나님의 수준이 되는 การ 겁니다. นมัสการนั้นไม่ใช่การที่เราอยู่ในระดับของเรา แต่มันคือการที่พระเจ้ายกระดับให้เราอยู่ในระดับของพระเจ้าครับ 이스라엘을 재건한 느헤미야라는 제목의 말씀으로 말씀을 드리도록 วันนี้ 하겠습니다. เราจะแบ่งปันโดยมีหัวข้อว่าเนหามีผู้สร้างเยรูซาเล็มขึ้นใหม่นะครับ 근데 여러분들이 먼저 서론적으로 가장 중요한 결론을 내리셔야 돼요. ก่อนอื่นในบทนำนี้ขอให้ทุกท่านมีบทสรุปในเรื่องนี้ก่อนครับ 결론 세 가지는 여러분들이 확실하게 붙잡으셔야 ขอ 됩니다. ให้3บทสรุปนี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนในชีวิตของเรา 첫째가 뭐냐? อย่างแรกคืออะไร 여러분 창조를 안 믿으면요 ถ้าเราไม่เชื่อในการทรงสร้างนะครับ 반드시 오는 현상이 있어요. มันจะมี3สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติ 창조가 뭐지요? การทรงสร้างคืออะไรครับ 시작이요 การ 근본입니다. ทรงสร้างคือจุดเริ่มต้นและเป็นรากฐานของทุกสิ่ง 그 시작과 근본을 모르면요 แล้วถ้าเราไม่รู้จักจุดเริ่มต้นและรากฐานในเรื่องนี้ 반드시 첫 번째 오는 현상이 뭐냐? สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแรกคืออะไร 그 누구를 막론하고 혼돈이 옵니다. ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เขาจะอยู่ท่ามกลางความสับสนครับ 왜 혼돈이 오느냐? ทำไมความสับสนถึงเกิดขึ้น 자기 존재를 모르고 자기 시작을 모르기 때문에 혼돈이 오는 건 당연한 거예요. การที่ความสับสนเกิดขึ้น เพราะไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักจุดเริ่มต้นมันคือสิ่งที่แน่นอนครับ 그 혼돈이 와야 되는 것이 당연한 거지요. และการที่ความสับสนนั้นเกิดขึ้นมันคือสิ่งที่แน่นอน 오히려 지금 혼돈하지 않는다고 하면 แต่กลับกันไม่ได้เชื่อในการทรงสร้าง แต่ตัวเองบอกว่าไม่สับสน 창조를 안 믿는 사람이 혼돈하지 않는다면 그 자체가 더 문제가 되는 겁니다. คนที่ไม่เชื่อในการทรงสร้าง และกลับรู้สึกว่าตัวเองไม่สับสนนั่นแหละครับคือมีปัญหา 왜요? เพราะว่าอะไรครับ 혼돈은 시작을 모르는 사람에게 누구나 올 수밖에 없는 겁니다. เพราะความสับสนคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแก่ผู้ที่ไม่รู้จักจุดเริ่มต้นอย่างแน่นอน 그 혼돈이 오게 되면 두 번째 오는 게 뭐냐? 공허입니다. และเมื่อความสับสนนี้เกิดขึ้นสิ่งที่จะตามมาอัตโนมัติคือความว่างเปล่าครับ 여러분들이 ทุกท่านครับ 왜 공허할 수밖에 없느냐? ทำไมเราถึงว่างเปล่า 이 세상의 그 어떤 것으로도 여러분들의 마음을 채워줄 수 있는 것이 เพ 없습니다. ราะไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดในโลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดที่สามารถที่จะเติมเต็มส่วนที่ว่างอยู่ของเราได้ 그 어떤 것도 여러분들한테 만족을 줄 수 있는 것이 없고요. ไม่มีอะไรที่จะสร้างความพึงพอใจให้กับเราได้
여러분이 진짜 힘들 때 그 แล้วในตอนที่เรายากลำบากจริง 누구도 여러분들을 도와주고 여러분들을 책임질 수 있는 사람이 없다는 ๆ 겁니다. ไม่มีใครที่สามารถที่จะรับผิดชอบชีวิตเราได้เมื่อเราอยู่ท่ามกลางปัญหา 왜냐? เพราะว่าอะไรครับ 창조에는 시작도 있지만 창조에는요 책임을 지는 뜻이 있어요. เพราะในการทรงสร้างมีความหมายของการเริ่มต้น และมีความหมายของการรับผิดชอบอยู่ในนั้นครับ 창조주만이 창조주가 지은 피조물을 책임질 수 있다는 겁니다. มีเพียงแค่พระเจ้าผู้สร้างเท่านั้นที่จะรับผิดชอบสิ่งทรงสร้างที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมา 그 증거가 뭐지요? แล้วหลักฐานในเรื่องนี้คืออะไรครับ 우리가 몇 년 전에 코로나가 있었잖아요. เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเรามีโควิดถูกไหมครับ 여기 한 번 정도는 다 코로나 걸린 분들 อย่าง 계시잖아요. น้อยหนึ่งครั้งเราเคยติดโควิดกันมาแล้ว 그 코로나 걸렸을 때 누가 여러분들을 แล้ว 도와줬습니까? ในตอนที่เราติดโควิดอะไรปกป้องเราครับ 도와줄 수 있는 거는 마스크밖에 สิ่ง 없었습니다. ที่สามารถช่วยเราได้มีเพียงแค่หน้ากากหนึ่งอัน 마스크가 여러분들을 도와줬고요. แล้วหน้ากากปกป้องเราไว้ 당연히 해야 되는 손 닦을 때 여러분들 그것이 코로나를 도와줬어요. แล้วก็การล้างมือก็ได้ช่วยเราออกมาจากโควิดด้วย 그 외에는 แต่นอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้ 도와줄 수 있는 것이 없었습니다. ไม่มีอะไรช่วยเราได้สักอย่างครับ 여러분들이 정말 힘들게 되면 ถ้าเราอยู่ท่ามกลางความยากลำบากจริง 여러분들을 책임져 줄 수 있는 분은 창조주 되시는 하나님 한 분밖에 안 ๆ 계세요. ผู้ที่สามารถรับผิดชอบเราได้จริง ๆ มีเพียงแค่พระเจ้าผู้สร้างเท่านั้น 그래서 반드시 창조를 안 믿으면 혼돈과 공허가 온다는 사실이 여러분 보여지시고 믿어지셔야 และ 됩니다. ขอให้เราสามารถที่จะเชื่อได้และมองเห็นได้จริงๆครับว่า ถ้าเราไม่เชื่อในการทรงสร้างความสับสนและความว่างเปล่านั้นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน 그래서 그 혼돈과 공허가 오게 되면요. แล้วเมื่อความสับสนและความว่างเปล่านั้นเกิดขึ้น 당연히 그 다음에 오는 것은 어둠입니다. แน่นอนครับว่าสิ่งที่จะตามมาหลังจากนั้นคือความมืดครับ 그 어둠을 이길 수 있는 길은요. แล้ววิธีการที่จะเอาชนะความมืดนี้ได้ 안식일 예배밖에 มี 없습니다. เพียงแค่วันสปาโตหรือก็คือการนมัสการเท่านั้น 여러분 어둠이 하는 것이 뭡니까? ทุกท่านครับสิ่งที่ความมืดทำคืออะไรครับ 어둠이 하는 것은요. สิ่งที่ความมืดทำอยู่นั้น 곧 사단이 하는 것은요. หรือก็คือสิ่งที่ซาตานทำอยู่นั้น 우리 인간으로 하여금 죄를 짓게 만드는 คือการทำ 겁니다. ให้มนุษย์นั้นทำบาปครับ 우리가 죄를 짓지 않는다고 해서 죄를 안 짓는 것이 아니라 ไม่ใช่ว่าเราพยายามที่จะไม่ทำบาปแล้วเราจะไม่ทำบาปได้ 우리의 삶이 예배 속에 있을 때만 그 죄를 이길 수 있는 แต่ 겁니다. มีเพียงแค่ตอนที่การดำเนินชีวิตของเราอยู่ในการนมัสการเท่านั้น เราถึงจะไม่ทำบาปได้จริง 또 여러분들이요 ๆ เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 정말 시작과 근본을 이해하셔야 ขอ 됩니다. ให้เราเข้าใจถึงจุดเริ่มต้นและรากฐานจริง ๆ ครับ 우리가 우리 주변에서 많이 물어보는 말이 있잖아요. มีคำพูดต่างๆ นานาที่ถามกับเราถูกไหมครับ 새로운 사람이 왔을 때 เวลามีคนใหม่เข้ามา 어디서 오셨습니까? ว่าคุณมาจากไหนครับ 어디서 오시긴요? มาจากไหนล่ะครับ 집에서 오고 회사에서 오고 학교에서 왔겠죠. ก็มาจากบ้านมาจากบริษัทหรือมาจากโรงเรียน 근데 진짜는 어디서 온 แต่ 겁니까? ว่าจริง ๆ แล้วมาจากไหนล่ะครับ 하나님께로부터 온 เรา 겁니다. มาจากพระเจ้าครับ 그 어디로 온지를 알아야 เราต้องรู้ครับว่าเรามาจากไหน 우리는 확실하게 답을 할 수가 เรา 있어요. ถึงจะสามารถที่จะตอบออกไปได้อย่างชัดเจน 어디서 오셨고 어디로 갑니까? ว่าเรามาจากไหนและเราไปที่ไหน 저와 여러분들은 어느 날 마지막 때가 됐을 때 어디로 가십니까? วันหนึ่งเมื่อวาระสุดท้ายมาถึงเราทุกท่านไปที่ไหนครับ 여러분 이 땅을 살면서 내가 어디서 왔고 어디로 가는지 정도는 알고 있어야 되는 อย่างน้อย 거잖아요. เราใช้ชีวิตอยู่บนโลก เราต้องรู้ครับว่าเรามาจากไหนและเราไปที่ไหน 이게 창조입니다. แล้วนั่นคือการทรงสร้างครับ 창조는 시작하셨고 책임을 지시고 การทรงสร้างคือพระเจ้าทรงสร้างทรงเริ่มต้นและทรงรับผิดชอบ 그 사실을 믿는 자에게 함께 예배를 드리고 และทรงมอบการนมัสการให้แก่ผู้ที่เชื่อในความจริงในเรื่องนี้ 그 예배를 드리는 사람은 어디서 와서 어디로 가는지를 아는 และ 사람들입니다. ผู้ที่นมัสการคือผู้ที่รู้ว่ามาจากไหนและไปที่ไหน 둘째로요. อย่างที่สองครับ 여러분들이 성경이 말씀하시는 언약, 하나님의 약속 이 사실을 알지 못하면요. ถ้าเราไม่รู้จักพันธสัญญาที่พระคัมภีร์พูดถึง ไม่รู้จักพระสัญญาที่พระเจ้าทรงมอบให้ 여러분들은 반드시 노예가 됩니다. สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนกับเราคือเราจะเป็นทาสครับ 어떤 노예가 되느냐? เป็นทาสแบบไหน 당연히 우리보다 강한 강대국의 노예가 되지요. แน่นอนครับว่าเป็นทาสของประเทศมหาอำนาจครับ 여러분 이 시대에 노예가 없다고 ทุก 생각하십니까? ท่านคิดว่ายุคสมัยนี้ไม่มีทาสเหรอครับ 이 시대에도 노예는 존재해요. ยุคสมัยนี้ก็ยังคงมีทาสอยู่ครับ 힘없는 나라의 사람이 ประเทศผู้ที่อยู่ในประเทศที่ไม่มีอำนาจ 잘 사는 나라에 돈을 벌기 위해 가가지고 ไปทำงานในประเทศที่มีอำนาจมากกว่า
불법 체류를 합니다. แล้วก็อยู่อย่างผิดกฎหมายครับ 그러면 거기엔 자유가 แล้ว 없어요. ถ้าเป็นแบบนั้นสิ่งที่จะไม่มีคือเสรีภาพครับ 돈이라는 이유 때문에 เพราะเหตุผลของเงิน 노예가 되지 않아도 되는데 노예처럼 살고 있는 사람들이 있어요. ไม่ต้องใช้ชีวิตเป็นทาสก็ได้ แต่เขายอมที่จะใช้ชีวิตเป็นเหมือนอย่างกับทาสเพราะเงิน 그런 것처럼 เช่นเดียวกันกับเรื่องนี้ 진짜 여러분들이 언약이라는 사실이 언약을 모르고 그 언약 안에 숨겨져 있는 구원을 알지 못하면 반드시 우리는요 강한 자 사단의 노예로 삽니다. ถ้าเราไม่รู้จักพันธสัญญาและไม่รู้จักความหมายของความรอดที่ซ่อนอยู่ในพันธสัญญา เราจะเป็นทาสของผู้ที่แข็งแกร่งก็คือซาตานอย่างแน่นอนครับ 그래서 그 인생은요 강한 강대국의 노예요 강한 자의 포로로 살 수밖에 없어요. ก็เลยจะใช้ชีวิตเป็นทาสของเมืองขึ้นเป็นทาสของประเทศมหาอำนาจและเป็นเฉลยของผู้ที่มีอำนาจครับ 결국은 인간관계 속에 속국으로 살아가는 และ 겁니다. ท้ายที่สุดเป็นเมืองขึ้นในความสัมพันธ์มนุษย์ 그런가 하면요 세 번째로 여러분이 사명 และในอย่างที่สามครับหน้าที่ 곧 여러분 안에 전도 선교의 의미가 없다면 หรือก็คือภายในเราถ้าไม่มีความหมายของการประกาศและการทำภารกิจ 여러분들은 말세를 살아가면서 ในการดำเนินชีวิตในวาระสุดท้ายของเรา 반드시 세 가지가 여러분들을 유혹을 할 겁니다. สามสิ่งนี้จะล่อลวงเราอย่างเสมอครับ 그게 뭐냐? คืออะไร 돈입니다. อย่างแรกคือเงินครับ 여러분 말세로 가면 갈수록에 사람들은요 가족보다 누구보다도 돈을 사랑합니다. ทุกท่านครับเมื่อเข้าสู่วาระสุดท้าย มนุษย์จะรักเงินมากกว่าพ่อแม่ หรือรักเงินมากกว่าเพื่อนรอบข้าง 여러분들의 지금 갖고 있는 문제 중에요 ปัญหาที่เราถือครองอยู่ในตอนนี้นะครับ 영적인 문제가 아닌 육신적인 문제의 대부분은 돈일 겁니다. ถ้าไม่นับปัญหาฝ่ายวิญญาณถ้านับแค่ปัญหาเนื้อหนังนะครับทั้งหมดล้วนเกี่ยวข้องกับเงิน 여러분 인간관계가요 보이지 않게 다 돈으로 연결이 돼 ทุก 있습니다. ท่านครับความสัมพันธ์มนุษย์เองก็เช่นเดียวกันทุกอย่างเชื่อมกันด้วยเงินหมดครับ 말세를 가면 갈수록 최고의 우상이 뭐냐? 돈입니다. และยิ่งเข้าสู่วาระสุดท้ายมากขึ้นรูปเคารพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออะไรคือเงินครับ 그 돈 속에는요 แล้วข้างในเงินนั้น 보이지 않게 음식이 있어요. มีอาหารซ่อนอยู่ครับ 여러분 돈 있으면 마음껏 비싼 음식을 마음껏 먹잖아요. ถ้าเรามีเงินเยอะเราสามารถที่จะเลือกกินอะไรก็ได้ถูกไหมครับ 제가 어느 이 책에서 본 적이 อา 있습니다. จารย์เคยเห็นเรื่องนี้จากหนังสือเล่มหนึ่ง 재벌이라고 하는 돈이 많은 부자들이라는 사람들이 세 명이 모여서 점심을 호텔에서 먹었는데요. เราเศรษฐี3คนครับกินข้าวรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันที่โรงแรม 그 한 끼에 แล้วมื้อหนึ่งที่เขากินด้วยกันนะครับ 태국 돈으로 혹란, 우리 한국 돈으로 2억 정도가 나온 걸 제가 본 적이 เขาใช้ 있어요. เงินทั้งหมด6ล้านกับ1มื้อครับ 돈이 우상입니다. เงินคือลูกเคารพจริงๆนะครับ 돈이 없어서도 문제지만 돈이 많은 것도 문제입니다. ไม่มีเงินเลยก็เป็นปัญหา มีเงินเยอะเกินไปก็เป็นปัญหาเหมือนกัน 여러분이 시대를 살아가면 살아갈수록 돈이 문제가 된다는 사실이 보여져야 됩니다. ยิ่งเราใช้ชีวิตอยู่ในยุคนี้ขอให้เรามองเห็นจริง ๆ ว่าเงินเป็นปัญหา 왜냐? 돈이 돈으로 끝나는 것이 เพ 아니라 ราะว่าอะไรเพราะว่าเงินจะไม่จบลงที่เงินครับ 그 돈은 반드시 음란과 함께 합니다. เงินนั้นจะเข้าไปสู่การลามกอย่างแน่นอน 그 돈에 대해서 올바른 인식이라든지 돈에 대한 그 확실한 가치를 갖지 않은 사람은요. ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักคุณค่าของเงิน และไม่เข้าใจความหมายของเงินจริง ๆ นะครับ 반드시 음란이랑 함께 할 수밖에 없는 것이 말세를 살아가는 우리들이 알아야 될 내용입니다. ท้ายที่สุดแล้วจะเข้าสู่การลามกและการลามกนั้นจะอยู่ร่วมกับเงินของเขา นี่คือความจริงที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้ในการดำเนินชีวิตในวาระสุดท้าย 그래서 결국은요 돈과 음란을 넘어서 마지막에는 뭐냐? แล้วมากไปกว่านั้นครับท้ายที่สุดสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร 마지막이 배교입니다. สิ่งสุดท้ายคือการออกจากการเป็นคริสเตียนครับ 그리스도를 믿었던 사람이 그리스도를 떠나는 เรา 거예요. ผู้คนที่เชื่อพระคริสต์กลับออกไปจากพระคริสต์ 왜 사단이 예수님을 시험할 때 마지막이 뭐였죠? สิ่งสุดท้ายที่มารซาตานนั้นทดลองพระเยซูคืออะไรครับ 천하의 모든 것을 다 네게 줄 테니 너는 나를 경배하라. เราจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างนี้ให้แก่ท่านขอแค่ท่านก้มกราบเรา 사단이 예수를 알고 예수님이 사단을 알아요. ซาตานรู้จักพระเยซูดี และพระเยซูก็รู้จักซาตานดีเช่นกันครับ 감히 사단이 예수님을 시험할 수 ซา 있습니까? ตานบังอาจทดสอบพระเยซูได้ไหมครับ 그건 예수님을 시험했지만 곧 우리 인간을 시험하는 นั่น 거예요. เป็นการทดสอบพระเยซูก็จริง แต่ท้ายที่สุดแล้วมันคือกลยุทธ์ในการทดสอบมนุษย์เราครับ
하나님이신 예수님이 왜 그 시험을 받으셨느냐? พระเยซูผู้ทรงเป็นพระเจ้าทำไมต้องรับบททดสอบเหล่านี้ 우리가 받을 시험을 대신 보여주신 เพื่อ 거예요. ที่ให้เพื่อพระองค์จะเปิดเผยให้เห็นว่านี่คือบททดสอบที่เราต้องรับเช่นกัน 사단의 마지막 시험은 บททดสอบสุดท้ายที่ซาตานใช้ 배교였습니다. คือการออกห่างจากพระคริสต์ครับ 그래서 여러분 오늘 이 서론의 말씀 속에서요. เพราะฉะนั้นในพระวจนะในบทนำนี้ 본론의 말씀을 이해하시기 바랍니다. ขอให้เราเข้าใจและมีบทสรุปในบทนำนี้และเข้าใจเนื้อหาในวันนี้ครับ 첫 번째로요. 주님께 위로를 받은 느헤미야예요. ในข้อที่หนึ่งครับเนหามีที่ได้รับการปลอบโยนจากพระเจ้า 오늘은 느헤미야에 대해서 말씀을 나누는 วัน 겁니다. นี้เราแบ่งปันในพระวจนะโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เนหามีครับ 느헤미야라는 뜻은요. 주님의 위로예요. ความหมายของชื่อเนหามีครับคือความหมายว่าการปลอบโยนขององค์พระผู้เป็นเจ้า 느헤미야는 เนหามีนะครับ 하나님을 섬기면서 เป็นผู้ที่นมัสการพระเจ้า 불신자인 바사 왕의 신임을 얻은 자예요. และเขาเป็นคนที่ได้รับการเชื่อใจจากกษัตริย์เปอร์เซียครับ 당시에 술 맡은 간원이라고 하면 최고의 위치에 있는 거예요. และพนักงานเชิญเหล้าองุ่นเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงสุดในยุคสมัยนั้นนะครับ 자기 개인적으로는 부족함이 없었던 사람이 เขาส่วนตัวที่ไม่มีอะไรขัดสนเลย 자기 자신을 생각하기보다는 예루살렘 자기 조국을 생각한 นอก 겁니다. กว่าการที่เขาคิดถึงตัวเขาเองเขาคิดถึงเยรูซาเล็มที่เป็นบ้านเกิดของเขา 그런 느헤미야에게요. แล้วสำหรับเนหามีคนนี้ครับ 그 느헤미야가 바벨론에 있을 때 들은 소식이 있어요. ในตอนที่เนหามีอยู่ที่บาบิโลนเขาได้รับข่าวหรือได้รับข่าวสาร 지금 이스라엘의 자기 민족이 환난과 능욕을 당하고 있다는 겁니다. ว่าเยรูซาเล็มในประเทศบ้านเกิดของเขาถูกข่มเหงและถูกทำร้าย 성은 허물어지고 성문은 불타고 있다는 거예요. ปราสาทถูกทำลายกำแพงเมืองถูกเผา 그게 오늘 저와 여러분들이 보신 본문의 นั่น 내용입니다. คือเนื้อหาในพระวจนะที่เราอ่านไปในวันนี้ 그 이스라엘 그 땅에서 받는 그 고통을 ความทุกข์ยากลำบากหรือความลำบากที่เกิดขึ้นในแผ่นดินของเขา 자기의 고통으로 받아들인 사람이 느헤미야예요. เขารับความทนทุกข์นี้เป็นความทนทุกข์ของตัวเองนั่นคือเนหามีครับ 그래서 그 고통을 문제로 생각하고 그 문제를 가지고 하나님 앞에 나아온 겁니다. และเขามองเห็นว่าความทนทุกข์นี้เป็นปัญหาของเขาและเขาถือครองปัญหานี้และมายืนต่อหน้าพระเจ้าครับ 그래서 저와 여러분들이 오늘 이 말씀을 통해서 깨달아야 되는 것이 뭐냐? เพราะฉะนั้นโดยผ่านพระวจนะในวันนี้สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องตระหนักนั่นคืออะไร 우리가 나보다는 남을 사랑할 수 있고 남을 더 이해할 수 있는 마음이 어떻게 가질 수 있느냐? เราจะมีใจที่จะรักคนอื่นมากกว่าตัวเราเองรักประเทศของเรามากกว่าตัวเราเองได้ยังไง 주님의 위로를 받는 자만 가능한 거예요. มีเพียงแค่คนที่ได้รับการปลอบโยนจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่สามารถทำได้ครับ 그리고 남을 생각하고 남의 고통을 받아들일 때 주님의 위로가 또한 내게 임하는 แล้ว 겁니다. ในตอนที่คิดถึงคนอื่นในตอนที่ความทนทุกข์ของคนอื่นนั้นเป็นของเรา คือผู้ที่ได้รับการปลอบโยนของพระเจ้าเช่นกันครับ 그런 주님의 위로가 있는 사람은요 문제를 대하는 게 달라요. และเราผู้คนที่มีการปลอบโยนของพระเจ้านะครับ การตอบสนองกับปัญหาก็จะแตกต่างกับคนอื่นครับ 문제를 회피하지 않고 문제 앞으로 나아오는 เขา 겁니다. จะไม่หลบหนีปัญหาแต่เขาจะไปยืนต่อหน้าปัญหาครับ 결국은 왕의 허락을 받아서 이스라엘로 돌아오게 되지요. ท้ายที่สุดแล้วเนหามีได้รับการอนุมัติจากกษัตริย์เปอร์เซีย และเขาได้กลับไปสู่เยรูซาเล็ม 근데 이 주님의 위로를 받는 자는요 แต่ว่าผู้ที่ได้รับการปลอบโยนจากพระเจ้านะครับ 모든 일을 함에 완벽한 준비를 합니다. เขาก็ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้ว แต่เขาจะเตรียมทุกอย่างให้สมบูรณ์ครับ 왕한테 돌아가겠다고 허락을 받을 때 그냥 말로만 한 것이 아니라 ตอนที่เขาต้องการยอมรับหรือการอนุมัติจากกษัตริย์ 시간과 거기에 필요한 서류 เขาได้เตรียมเอกสารทั้งหมดและเวลา 그 어떻게 지원받을 것인가 이런 준비들을 완벽하게 하는 거예요. และจะรับการสนับสนุนยังไงเขาเตรียมพร้อมทุกอย่างเรียบร้อยครับ 그래서 우리에게 뭐가 필요하느냐? 주님의 위로가 필요하다는 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วเราจำเป็นอะไรเราจำเป็นการปลอบโยนที่มาจากพระเจ้าครับ 근데 지난주에 우리가 에스라를 통해서도 하긴 했지만은요. แล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยผ่านพระธรรมเอสราเราก็ได้ตรวจสอบยืนยันในเรื่องนี้ไปแล้ว 역시 마찬가지로 하나님의 일을 할 때는요. 어디든지 언제든지 그 방해자가 있다는 거예요. เช่นเดียวกันครับไม่ว่าเราจะทำการงานของพระเจ้าเมื่อไหร่เวลาใดก็ตามจะมีคนที่ขัดขวางเราอยู่ครับ 근데 하나님의 일을 할 때 사단이 하는 방해는 어떤 식으로 하느냐? แล้วในตอนที่เราทำการงานของพระเจ้าเนี่ยซาตานจะทำการขัดขวางยังไง 처음엔 조롱을 อย่าง 합니다. แรกจะเริ่มต้นจากการเยาะเย้ยครับ 저와 여러분들이 진짜 복음을 가지고요. ถ้าเราถือของข่าวประเสริฐจริง 그 복음 전하는 일에
나가면 และถ้าเรายืนหยัดเพื่อเป่าประกาศข่าวประเสริฐนี้จริง 조롱을 합니다. ๆ อย่างแรกเขาจะเย่อเย้ยเราครับ 그 다음에 그것이 안 통하면 แล้วเมื่อเย่อเย้ยไม่เกิดผล 위협을 하죠. เขาจะทำการข่มขู่ครับ 너희들이 뭐 할 수 있겠냐고 하면서 굉장한 위협을 합니다. ว่าคนอย่างคุณเนี่ยน่าจะทำอะไรได้ เขาจะเริ่มการข่มขู่ครับ 마지막 결국 하는 것은 뭐냐? แล้วท้ายที่สุดเมื่อข่มขู่ไม่ได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร 사실이 아닌 걸 가지고 사실인 것처럼 모함을 합니다. เขาจะใส่ร้ายในเรื่องที่ไม่เป็นจริงครับ 그래서 우리는 거기에 대한 대응 방법이 있어야 돼요. งั้นเราก็ต้องมีวิธีการตอบโต้ใน3สิ่งนี้ที่จะเกิดขึ้น 우리의 대응 방법 중에 대응 방법이 뭐냐? แล้ววิธีการตอบโต้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเรานั้นคืออะไร 기도하는 คือการ 겁니다. อธิษฐานครับ 사실이 아닌 걸 가지고 사실인 것처럼 하는 사람과 우리가 싸울 이유가 없는 거예요. ผู้ที่ใส่ร้ายในสิ่งที่ไม่เป็นจริง เราไม่มีเหตุผลที่ต้องไปสู้กับเขาครับ 이스라엘 사람들은 이 느헤미야는 대적들이 이 방해할 때 어떻게 대응을 했느냐? คนอิสราเอลและเนหะมีในตอนที่มีผู้คนมาขัดขวางเขาทำยังไง 기도하면서요. เขาอธิษฐานครับ 한 손에는 병기를 잡고 한 손에는 일을 했어요. มือหนึ่งเขาถืออาวุธอีกมือหนึ่งเขาทำงานของเขาต่อไปครับ 그래서 지금도 이스라엘 사람들은요. เพราะฉะนั้นจนถึงยุคนี้นะครับคนอิสราเอล 나라가 지금 위태롭다 싶으면은요. ถ้าอยู่ในช่วงวิกฤตของประเทศ 옆에 총을 두고 일을 합니다. เขาจะทำงานโดยที่วางปืนไว้ข้างๆของตัวเขาครับ 그러면서 진짜 믿는 것은 뭐냐? แล้วสิ่งที่เขาเชื่อจริง ๆ คืออะไร 보이지 않게 우리와 함께하는 그 하나님을 믿는 믿음이 가장 큰 대응 การ 방법입니다. โต้ตอบที่ดียอดเยี่ยมที่สุดคือการที่เชื่อในพระเจ้าที่ตามองไม่เห็นว่าพระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเราในเวลานี้ครับ 그러면서 진짜 중요한 것이 뭐냐? แล้วสิ่งที่สำคัญจริง ๆ คืออะไร 왜 하나님은 하나님의 일을 할 때 하나님의 일을 방해하는 대적자들을 허락하셨느냐는 겁니다. คือความจริงที่ว่าทำไมพระเจ้าจึงอนุญาตให้คนที่อยู่ตรงข้ามนั้นมาขัดขวางในการงานของพระเจ้า 여기서 여러분들은 반드시 이해하실 것이 있습니다. ในนี้มีสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจครับ 존재입니다. คือคำว่าตัวตนครับ 이스라엘은 하나님으로부터 선택받은 민족이에요. อิสราเอลเป็นประเทศที่ถูกเลือกโดยผ่านพระเจ้า 다시 말하면 하나님의 종된 ถ้า 나라입니다. พูดใหม่คือเป็นประเทศผู้รับใช้ของพระเจ้า 근데 그 주변 국가인 바벨론 바사는요. แต่ว่าเปอร์เซียหรือบาบิโลนที่อยู่ประเทศรอบข้าง 비록 이스라엘보다는 강하지만 แน่นอนเขาว่าอาจจะดูแข็งแกร่งกว่าอิสราเอล 하나님 보시기에 그 나라들은요. แต่ว่าในมุมมองของพระเจ้านะครับประเทศเหล่านี้ 하나님이 종이라고 하는 그들을 위한 도구예요. เป็นเพียงแค่เครื่องมือเพื่อประเทศของผู้รับใช้ของพระเจ้าครับ 다시 말하면 ถ้าพูดใหม่นะครับ 저와 여러분들이 세상 가운데서 연약할 수 있을지 mo르지만요. เราอาจจะอ่อนแอต่อโลก 우리는 하나님의 자녀요. แต่เราเป็นลูกของพระเจ้า 하나님의 백성이요. เราเป็นประชากรของพระเจ้า 주의 종들이에요. และเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า 우리보다 강한 자들은 เราผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเรา 겉으로 보기엔 훌륭하고 대단해 보이지만 ภายนอกเขาอาจจะดูยิ่งใหญ่อาจจะดูมีความสามารถ 그들은 하나님 보시기에 하나님이 선택한 주의 종들의 도구라는 แต่ 겁니다. ในสายพระเนตรของพระเจ้านั้นพวกเขาเป็นเพียงแค่เครื่องมือเพื่อผู้รับใช้ของพระเจ้าครับ 근데 하나님이 왜 그 사실을 허락하셨느냐? แล้วทำไมพระเจ้าถึงอนุญาตให้ความจริงในเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้น 이유는 한 가지예요. เหตุผลมีเพียงอย่างเดียวครับ 그런 도구가 필요 없이 우리가 스스로 자발적으로 순종하길 원하는 것이 하나님의 원하심입니다. พระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าต้องการมากที่สุดคือการเชื่อฟังอย่างเต็มใจของเราโดยไม่ผ่านเครื่องมือเหล่านั้น 우리가 순종하지 않으니까 แต่เพราะว่าเราไม่เชื่อฟัง 하나님은 옆에 강한 자를 들어서 그 도구를 통해서 우리를 순종하게끔 만드시는 พระเจ้า 거예요. เลยยกผู้ที่แข็งแกร่งยกเครื่องมือเหล่านั้นเพื่อใช้ให้เราเชื่อฟัง 그 얘기는 นั่นมันหมายความว่า 하나님은 계속해서 우리가 자발적으로 순종하길 기다리신다는 พระเจ้า 겁니다. ยังคงรอคอยให้เราเชื่อฟังพระเจ้าด้วยความเต็มใจ 그건 여러분들이요 부모 입장이 되고 지도자 입장에 쓴 분들은 이해가 되실 เรา 겁니다. ผู้ที่เป็นพ่อแม่หรือเป็นผู้ที่เป็นผู้นำนะครับน่าจะเข้าใจในเรื่องนี้ 나와 같이 일하는 사람들, ว่าคนที่ทำงานร่วมกับเรา 우리 자녀들, หรือลูกๆของเรา 그들이 어른 앞에 부모 앞에 자발적으로 순종하기를 원하는 เรา 거지요. ต้องการให้เขาเติบโตขึ้น และสามารถที่จะเชื่อฟังผู้ใหญ่ได้ 저도 제 자신을 보면서 เมื่ออาจารย์มองดูตัวเองนะครับ 하나님을 많이 바라보게 ก็ 되더라고요. ได้มองไปสู่พระเจ้ามากยิ่งขึ้น 그래서 여러분 하나님 앞에 우리가 자발적으로 순종할 때 เพราะฉะนั้นในตอนที่เราเชื่อฟังพระเจ้าด้วยความเต็มใจ 하나님이
가장 원하시는 것이 바로 그거라는 사실을 깨닫게 되는 ขอ 겁니다. ให้เราได้ตระหนักจริงๆครับว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากเรามากที่สุด 근데 여러분 아무리 대적들이 방해를 해도요. แล้วไม่ว่าศัตรูหรือคนที่อยู่ตรงข้ามจะขัดขวางเราขนาดไหน 성전 재건은 되게 돼 있습니다. การสร้างพระวิหารขึ้นใหม่นั้นจะเกิดขึ้นแน่นอนครับ 또 우리는 성전 재건을 바라보는 것이 아니라 성전 재건 후를 바라보는 사람들이 돼야 돼요. เพราะฉะนั้นชีวิตของเราต้องไม่ใช่ชีวิตที่มองแค่การสร้างพระวิหารใหม่ แต่เราต้องมองสิ่งที่อยู่หลังจากที่สร้างเสร็จแล้วครับ 성전 재건은 정확하게 얘기하면 하나님의 일입니다. การสร้างพระวิหารนะครับถ้าพูดอย่างชัดเจนเลยมันคือการงานของพระเจ้า 하나님의 และ 명령입니다. เป็นคำสั่งพระบัญชาของพระเจ้า 하나님의 일은 하나님이 하시고요. 하나님의 명령은 하나님이 그 명령대로 하시는 거예요. การงานของพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นผู้ทำให้สำเร็จ พระบัญชาของพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่รักษา 실제로요. เอาความเป็นจริงนะครับ 그때 당시 느헤미야가 재건한 그 성벽은 52일 만에 완성이 ใน 됐습니다. ยุคสมัยของเนฮามีในการสร้างพระวิหารขึ้นมาใหม่นั้นใช้เวลาแค่52 วัน 하나님이 하신 거고 พระเจ้าเป็นผู้ทำครับ 그 하나님이 하신 것을 알고 대적들이 두려워한 겁니다. และเพราะเหล่าศัตรูที่รู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ทำเขาเลยหวาดกลัวครับ 그래서 여러분 재건보다 더 중요한 것이 เพ 있어요. ราะฉะนั้นมันมีสิ่งที่สำคัญไปมากกว่าการสร้างใหม่ครับ 그 재건보다 더 중요한 것이 재건이 됐으면 그 재건된 성전을 지키는 겁니다. สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการสร้างพระวิหารคือการปกป้องวิหารหลังจากที่สร้างเสร็จแล้ว 그래서 실제로요 느헤미야는 사람들을 통해서 낮과 밤을 나누어서 그 성벽을 지켰어요. เพราะฉะนั้นเนฮามีจึงทำการให้ผู้คนนั้นเฝ้าระวังทั้งกลางวันและกลางคืน 여러분 우리 여자분들은 군대를 안 갔다 오셔서 모르시겠지만 군대 갔다 오신 남자분들은 아시는 내용이에요. นี่เป็นเนื้อหาที่เราผู้หญิงที่ไม่ได้ไปเกณฑ์ทหารอาจจะไม่รู้นะครับแต่เราผู้ชายที่ไปเกณฑ์ทหารมาน่าจะทราบดี 군대 사이에서 하는 말이 มัน 있습니다. มีคำพูดที่พูดกันในกรมทหารนะครับ 전쟁에 실패한 지휘관은 용서받을 수 있어요. ผู้บัญชาการที่แพ้ในสงครามสามารถรับการอภัยได้ 전쟁은 누구나 이기길 원하는 เพราะว่าการ 거잖아요. ทำสงครามไม่ว่าใครก็อยากจะชนะถูกไหมครับ 근데 전쟁은 하다 보면 질 수도 있잖아요. แต่ในการทำสงครามอาจจะมีการพ่ายแพ้ 그래서 전쟁이 졌다고 지휘관이 용서를 못 받느냐? 용서 받아요. เพราะฉะนั้นผู้บัญชาการที่แพ้ลบสามารถรับการอภัยได้ 근데 전쟁에 패배한 지휘관은 용서받을 수 있지만 용서받지 못하는 지휘관이 어떤 지휘관이냐? แต่จะมีประเภทหนึ่งครับที่เป็นผู้บัญชาการที่ไม่สามารถรับการอภัยได้ 지켜야 되는 성벽을 นั่นคือกำแพงที่ต้องปกป้องรักษา 잘못 지켜서 싸워보지도 못하고 เขากลับไม่ได้รักษาให้ดี และไม่ได้ลบด้วยซ้ำ 상대가 성벽을 점령한 거예요. แต่ฝ่ายตรงข้ามตีเมืองแตกครับ 그걸 두고 뭐라냐? 경계에 실패했다는 거예요. แล้วนั่นหมายความว่าอะไรพ่ายแพ้หรือล้มเหลวในการรักษา 여러분 전쟁하는 것보다 더 중요한 것이 สิ่ง 뭐냐? ที่สำคัญยิ่งกว่าการทำสงครามนะครับ 지키는 คือการ 겁니다. รักษาครับ 그래서 여러분 우리가 24시간 파수꾼의 사명을 감당하는 것이 굉장히 중요한 เพ 거예요. ราะฉะนั้นการที่เรารับผิดชอบหน้าที่ของคนยาม 24 มันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก 근데 여러분 보이는 성전보다 성벽보다 더 중요한 것이 เพ 뭐냐? ราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าพระวิหารที่ตามองเห็นคืออะไร 우리 자신을 내적으로 재건시키는 คือ 거예요. การสร้างพระวิหารภายในตัวเราครับ 저와 여러분들 개인이 성전이기 เรา 때문에 แต่ละคนส่วนตัวคือพระวิหารของพระเจ้า 우리 개인을 재건해야 돼요. เราต้องสร้างขึ้นมาใหม่ครับ 우리 개인을 지켜야 돼요. และเราต้องปกป้องตัวเราเอง 그걸 어떻게 할 수 있느냐? แล้วเราจะปกป้องยังไงล่ะครับ 말씀으로 하는 겁니다. ปกป้องด้วยพระวจนะคำครับ 말씀이 나를 재건시키고 말씀이 나를 지켜주는 พระว 거예요. จนะได้สร้างเราขึ้นมาใหม่พระวจนะนั้นได้ทำการปกป้องเรา 그럼 어떻게 해야 되느냐? แล้วเราต้องทำยังไงล่ะครับ 여러분 말씀에 귀를 기울이십시오. ให้เราเอียงหูฟังพระวจนะค 그리고 말씀을 듣는데 집중이 안 된다. ำถ้าเราฟังพระวจนะแต่เราจดจ่อไม่ได้ 여러분 앉아서 듣다가도요. งั้นถ้าเรานั่งฟังอยู่นะครับ 집중이 안 되면 일어나십시오. แล้วถ้าจดจ่อไม่ได้ลุกขึ้นครับ 중요한 거는 สิ่งที่สำคัญ 여러분들이 คือ 말씀이 집중되지 않으면 안 된다는 겁니다. สิ่งที่สำคัญคือเราจะไม่จดจ่อในพระวจนะคำไม่ได้ 그리고 말씀을 아멘으로 받으세요. แล้วรับพระวจนะด้วยอาเมนครับ 그것이 여러분 자신을 재건시키는 แล้วนั่นคือ 겁니다. การสร้างตัวเราขึ้นมาใหม่ 어느 정도까지 해야 되느냐? แล้วเราต้องทำจนขนาดไหน 여러분들이 말씀을 들으면서
จนเราฟังพระวจนะค 감사가 회복되고 ำและการขอพระคุณได้รับการรื้อฟื้น 기쁨이 회복되고 ความปิติยินดีได้รับการรื้อฟื้น 사명이 회복될 만큼 แล้วหน้าที่ของเราได้รับการรื้อฟื้น 여러분들이요 말씀에 집중하셔야 돼요. เพราะเราจดจ่อพระวจนะจน3สิ่งนี้ได้รับการรื้อฟื้นครับ 그게 여러분들을 재건하는 방법입니다. นั่นคือวิธีการที่จะสร้างเราขึ้นมาใหม่ 그래서 결론적으로 말씀을 เพ 드리면요, ราะฉะนั้นถ้าเราดูในบทสรุปนี้ร่วมกันนะครับ 우리는 아까 세 가지 서론적으로 세 가지 결론을 내리라 그랬어요. บทนำเราได้พูดไปแล้วว่า เราจำเป็นที่จะต้องมี3บทสรุป 그리고 우리는 세 가지 결과를 알아야 돼요. แล้วเราก็ต้องรู้ถึงผลลัพธ์3อย่างครับ 느헤미야가 누구며 느헤미야가 무엇을 하기를 원했느냐. เนหามีเป็นใครและเนหามีต้องการที่จะทำอะไร 그런데 그 느헤미야가 일을 할 때 방해자가 있다. แล้วในตอนที่เนหามีทำการงานนั้นมีคนที่ขัดขวางอยู่ 그러나 하나님의 일은 하나님이 하신다. แต่ว่าการงานของพระเจ้าจะเป็นผู้ทำ 결국은 하나님이 이루셨다. ท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าเป็นผู้ทำให้สำเร็จ 그 결과가 본론이에요. แล้วผลลัพธ์นั้นคือเนื้อหาหลักครับ 그렇다면 진짜 결론은 뭐냐? ถ้าเป็นแบบนั้นบทสรุปที่แท้จริงคืออะไรครับ 우리가 이걸 지속하려면 ถ้าเราจะต่อเนื่องในสิ่งเหล่านี้ 어떤 방법을 갖고 어떤 방향을 잡아야 되느냐? เราต้องมีทิศทางแบบไหนและเป้าหมายแบบไหน 첫째는요. อย่างแรกครับ 우리의 삶이 말씀 중심이 돼야 돼요. ชีวิตของเราต้องมีศูนย์กลางอยู่ที่พระวจนะครับ 여러분 왜 성전이 mu너졌습니까? ทำไมพระวิหารถึงถูกทำลาย 말씀이 희미해진 เพราะพระวจ 겁니다. นะคลุมเครือครับ 언약이 희미해진 พันธสัญ 겁니다. ญาเลือนลางครับ 여러분 개인이 말씀이 언약이 희미해지면요. ถ้าเราส่วนตัวพระวจนะเลือนลางและไม่มีพันธสัญญา 여러분 반드시 무너지게 돼 เราจะ 있습니다. ล่มสลายแน่นอนครับ 그럼 그 무너졌을 때 무너진 상태를 두고 있어야 됩니까? แล้วในตอนที่สิ่งนี้ล่มสลายเราจะปล่อยให้มันล่มสลายต่อไปนะครับ เรา 재건해야죠. ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ครับ 재건하는 방법 또한 แล้วแม้กระทั่งวิธีการที่จะลื้อฟื้นหรือสร้างขึ้นมาใหม่ 말씀으로 나를 세우는 ก็ 겁니다. โดยผ่านพระวจนะทำการสร้างขึ้นมาใหม่ครับ 나를 세웠으면요. ถ้าเราสร้างขึ้นมาแล้ว 나를 지키는 방법이 뭐냐? วิธีการที่จะปกป้องรักษาตัวเราคืออะไร 그 또한 말씀입니다. อันนี้ก็เป็นพระวจนะเช่นกันครับ 그래서 말씀이 중심이 될 때요. เพราะฉะนั้นในตอนที่พระวจนะเป็นศูนย์กลางของเรา 우리가 두 번째로 해야 될 것이 อย่าง 뭐냐면 ที่สองที่เราต้องทำ 우리의 삶에 회개가 있어야 คือ 됩니다. ในการดำเนินชีวิตของเราต้องมีการกลับใจครับ 저와 여러분들한테 받은 복 중에 복이 뭐냐? พระพรเหนือพระพรที่เราได้รับคืออะไรทราบไหมครับ 하나님이 우리에게 회개할 수 있는 길을 열어주셨다는 คือ 거예요. พระเจ้าทรงเปิดทางให้เราสามารถกลับใจได้ 우리가 구원받았지만 เราได้รับความรอดแล้ว 창조를 믿지만 เราเชื่อในการทรงสร้าง 여전히 우리는 실수할 수 있고 죄를 지을 수 แต่เรา 있어요. ก็ยังคงทำบาปได้ เราก็ยังคงล้มเหลวได้ 그래서 우리는 날마다 회개해야 되는 นั่นเป็น 겁니다. เหตุผลที่เราจึงต้องกลับใจทุกวัน 그때요. แล้วในตอนนั้นเองครับ 뭐가 보여지느냐? เราถึงจะมองเห็นอะไร 여러분 회개라는 건 그리스도께로 돌아가는 การ 거예요. กลับใจคือการกลับไปหาพระคริสต์อีกครั้งครับ 저와 여러분들이 아는 그리스도는 어떤 พระ 그리스도입니까? คริสต์ที่เรารู้จักนั้นเป็นพระคริสต์แบบไหนครับ 우리의 과거를 통해서요. โดยผ่านอดีตของเรา 초림 예수가 되시는 그리스도를 이해하셔야 เราต้อง 돼요. เข้าใจพระเยซูคริสต์ที่เสด็จมาครั้งแรก 그리고 앞으로 오실 재림 예수가 되시는 그리스도가 보여지셔야 และม 돼요. องเห็นพระเยซูคริสต์ที่จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองในอนาคต 여러분 오늘 우리가 승리할 수 있는 비결은요. เคล็ดลับที่เราสามารถที่จะเอาชนะวันนี้ได้ 나를 구원하신 과거의 초림 예수가 보여지셔야 คือ 되고 มองเห็นพระเยซูที่เสด็จมาครั้งแรก และมอบความรอดให้แก่เรา 그 초림 예수가 믿어지는 만큼 และยิ่งเราเชื่อในพระเยซูที่เสด็จมาครั้งแรก 아직 안 오신 재림 예수가 믿어지는 เรา 겁니다. ถึงจะสามารถได้เชื่อพระเยซูที่จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองที่ตาเรายังมองไม่เห็น 여러분 이미 초림 예수는 오셨어요. พระเยซูได้มาแล้วครับ 믿든 안 믿든 이미 그거는 기록되어 있는 사실이에요. ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อนี่คือความจริงที่ถูกบันทึกเอาไว้ 물론 오실 그리스도도 기록되어 있죠. แน่นอนครับว่าพระเยซูที่เสด็จกลับมาครั้งที่สองก็ถูกบันทึกไว้เช่นกัน 그러나 아직 안 오셨기 때문에 우리가 믿는 แต่ 거예요. เนื่องจากพระองค์ยังไม่มาเราจึงเชื่อในความจริงในเรื่องนี้ 정확한 우리의 믿음은 어떤 믿음이냐? ความเชื่อที่ชัดเจนของเรานั้นเป็นความเชื่อแบบไหน 재림주로 오실 그리스도를 믿는 เป็นการ 겁니다. เชื่อพระเยซูคริสต์ที่จะเสด็จกลับมาครั้งที่สอง 그 재림주로 오실 그리스도를 믿기 위해서 먼저 믿어야 될 것이 뭐냐? 초림주로 오신 초림 และ 예수예요. เพื่อที่เราจะเชื่อพระเยซูคริสต์ที่จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองเราจึงเชื่อพระเยซูคริสต์ที่เสด็จมาครั้งแรกครับ
여러분 우리는 십계명의 두 돌판에 대해서 알고 ทุก 계시죠? ท่านครับเรารู้จักบัญญัติ10ประการศิลา2แผ่นถูกไหมครับ 그 첫째 돌판은 깨졌어요. แผ่นที่ได้รับมาครั้งแรกนั้นถูกทำลายไปแล้ว 첫째 돌판은 깨져야 돼요. เพราะแผ่นแรกต้องถูกทำลายครับ 그게 초림하신 예수님이에요. เพราะนั่นคือพระเยซูคริสต์ที่เสด็จกลับมาครั้งเสด็จมาครั้งแรก 우리를 구원하시기 위해서 십자가에서 깨지셔야 돼요. เพื่อที่จะให้เราได้รับความรอดพระองค์จึงต้องตึงบนไม้กางเขน 근데 두 번째 돌판은 깨지면 안 แต่ 돼요. ว่าแผ่นที่สองจะถูกทำลายไม่ได้ครับ 이제 재림주로 오실 분은 결코 깨질 수 없는 เพราะพ 분이에요. ระเยซูคริสต์ที่จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองไม่มีวันถูกทำลาย 그 두 돌판은 무엇을 의미하느냐? แล้วศิลาสองแผ่นนี้บ่งบอกถึงอะไร 초림하신 예수님, 재림하실 예수님 그리스도를 설명하는 거예요. บ่งบอกถึงพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเสด็จมาครั้งแรก และผู้ที่จะเสด็จมาครั้งที่สอง 이스라엘 백성들이 강약길을 갈 때요. ตอนที่คนอิสราเอลไปในถิ่นทุรกันดารนะครับ 처음 반석은요. แผ่นศิลาครั้งแรกที่เขาได้รับ 두들겨야 나왔습니다. ต้องเคาะหินออกมา 근데 두 번째 반석에서 물이 나올 때는요. หมายถึงว่าตอนที่น้ำออกมานะครับคือในการให้น้ำเนี่ยโมเสสเนี่ยต้องเคาะหินก่อนมันถึงจะออกมา 말씀으로 명해서 나오셨어요. แต่ว่า 나왔어요. ในน้ำครั้งที่สองครับในการเดินทางในถิ่นทุรกันดารเนี่ยพระเจ้าให้โมเสสสั่งหินให้มีน้ำไหลออกมา 그래서 사도 바울은 반석을 그리스도로 표현하는 거예요. เพราะฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่อัครทูตเปาโลจึงเปรียบเทียบพระคริสต์เป็นศิลาครับ 첫 번째 반석에서 깨져서 나온 그 반석은 초림 ศิ 예수입니다. ลาแรกที่ต้องถูกทำลายถึงจะมีน้ำหลั่งออกมา นั่นคือพระเยซูคริสต์ที่เสด็จมาครั้งแรก 명하여 나온 반석은 재림 예수 힘 있는 심판주의 재림 예수의 และ 모습이에요. ศิลาที่สองที่ต้องสั่งถึงจะมีน้ำหลั่งออกมา นั่นบ่งบอกถึงฤทธานุภาพ และฤทธิ์เดชของพระเยซูคริสต์ที่จะเสด็จกลับมาครั้งที่สอง 여러분 성전을 지을 때요. ในตอนที่เราสร้างพระวิหารครับ 그 재료 중에 가장 중요한 재료가 뭐냐? 돌입니다. สิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างพระวิหารคือหินครับ 그 돌을 땅에서 패낼 때는요. และในตอนที่เอาหินออกมาจากพื้นดิน 망치로 정으로 깨야 돼요. ต้องทุบตีให้เป็นรูปร่างครับ 많은 소리가 납니다. แล้วจะมีเสียงดังมากมาย 근데요. แต่ว่า 그 돌을 가지고 성전을 재건할 때에는 조용히 하는 거예요. ในตอนที่สร้างวิหารขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเคาะตีครับ แต่แค่เอามาวางให้เงียบ 돌을 캘 때 소리가 나는 그건 초림 예수고 การเสียงดังที่เกิดขึ้นโดยผ่านการขุดหินขึ้นมาจากใต้ดิน คือการบ่งบอกถึงพระเยซูคริสต์ที่มาครั้งแรก 그 캐낸 돌을 가지고 성전을 짓는 그 돌은 재림 และ 예수입니다. หินที่เป็นรูปร่างแล้วและเอามาสร้างเป็นพระวิหารบ่งบอกถึงพระเยซูคริสต์ที่เสด็จกลับมาครั้งที่สอง 세상 사람들이 모르고 세상 사람들이 관심 없는 그리스도를 저와 여러분들은 아는 และเรา 사람들이에요. เป็นผู้ที่รู้จักพระคริสต์ที่โลกใบนี้ไม่สนใจและโลกใบนี้ไม่รู้ด้วยซ้ำ 어떤 그리스도냐? และเป็นพระคริสต์แบบไหน 우리를 위해서 성육신하신 พระ 그리스도예요. คริสต์ผู้ทรงมาในร่างของมนุษย์เพื่อตัวเราเอง 가장 낮은 모습으로 ทรง 오셔서 มาในร่างที่ต่ำต้อยที่สุด 십자가에서 최고의 고통을 받고 돌아가신 분이에요. ทรงตึงบนไม้กางเขนและรับความทนทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก 그분은 처음으로 부활하신 분이에요. และพระองค์เป็นผู้ที่เป็นขึ้นมาจากความตายคนแรก 그분은 지금 하늘 보좌에서 계시면서 우리에게 성령을 보내주신 และ 분이에요. เป็นผู้ที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์อยู่ณเบื้องขวาของพระเจ้า และทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้แก่เรา 그분은 이제 왕의 모습으로 사자의 모습으로 이 땅에 오셔서 심판하실 และ 분이에요. พระองค์จะเสด็จกลับมาเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์และพิพากษา 그래서 여러분들이 예수님을 초림 예수와 재림 예수로 구별하실 수가 있으셔야 เพ 돼요. ราะฉะนั้นเราต้องสามารถที่จะแยกแยะให้ออกชัดเจนครับว่าพระเยซูคริสต์ที่มาครั้งแรกกับครั้งที่สองนั้นแตกต่างกันยังไง 만나의 같은 경우에도요. ในส่วนของมานาก็เช่นกันครับ 출애굽에 나오는 만나가 있고 민수기에 나오는 만나가 มัน 있어요. จะมีมานาที่ปรากฏออกมาในพระธรรมอพยพกับมานาที่ปรากฏในกันดารวิถีครับ 그 출애굽에 나오는 만나는 초림 예수에 관한 만납니다. มานาในอพยพในพระธรรมอพยพนั้นบ่งบอกถึงการเสด็จมาครั้งแรก 민수기 11장에 나오는 그 만나는요. กับมานาที่เกิดขึ้นในกันดารวิถีบทที่ 재림주로 오실 그리스도에 관한 만나예요. 11 เป็นมานาที่เกี่ยวข้องกับพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเสด็จกลับมาครั้งที่สอง 그래서 저와 여러분들이 초림 예수를 믿어질 때 우리의 과거 문제가 완전히 해결되었음이 진짜 믿어질 때 미래에 오실 그리스도가
믿어지는 เพราะฉะ 거지요. นั้นในตอนที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงแก้ไขปัญหาในอดีตของเราจริง ๆ เมื่อเรามองเห็นแล้วเราถึงจะสามารถที่จะเชื่อพระเยซูคริสต์ที่จะมารับผิดชอบในอนาคตของเราเช่นกัน 여러분 우리가 초림 예수를 믿은 게 아니라 믿어진 것처럼 เหมือนกับที่เราไม่ได้เชื่อเองแต่เราเชื่อได้ในการเสด็จมาครั้งแรก 오실 그리스도도 우리 수준으로 믿는 것이 아니라 믿어지는 것이 การ 은혜입니다. เสด็จกลับมาครั้งที่สองก็เช่นเดียวกัน มันไม่ใช่การที่เราตั้งใจจะเชื่อแต่โดยผ่านพระคุณเราเชื่อได้ 그 은혜가 바로 예배요. และพระคุณนั้นคือการนมัสการครับ 그 예배의 중심이 바로 말씀인 และ 겁니다. ศูนย์กลางของการนมัสการนั้นคือพระวจนะคำของพระเจ้า 그 말씀이 은혜인 และ 거예요. พระวจนะนั้นแหละครับคือพระคุณ 그래서 여러분들은 이제 เพราะฉะนั้นณตอนนี้ 재건이 되어졌으면은요. ถ้าเราสร้างวิหารขึ้นมาใหม่แล้ว 재건으로 끝나면 안 อย่า 됩니다. ให้มันจบลงแค่การสร้างใหม่ครับ 여러분 평생에 우리 성전만 짓다가 말 เรา 겁니까? จะสร้างทุกวันแล้วก็ตายจากโลกนี้ไปเลยครับ 평생에 우리 치유만 받다가 말 เรา 겁니까? จะเยียวยาตลอดทั้งชีวิตแล้วก็ตายจากโลกนี้ไปเหรอครับ 이제 우리가 다른 사람도 치유해 줘야 เรา 돼요. ต้องเยียวยาคนอื่นครับ 이제 재건된 성읍에서 우리가 마음껏 누리고 เรา 즐겨야지요. สร้างพระวิหารใหม่ขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องชื่นชมยินดีและเปี่ยมล้นอยู่ในนั้น 그래서 여러분 성읍을 지키는 것이 성읍을 재건하는 것보다 더 중요한 เพราะฉะ 겁니다. นั้นสิ่งที่สำคัญกว่าการสร้างพระวิหารขึ้นใหม่คือการรักษาพระวิหารที่ถูกสร้างขึ้นครับ 그래서 재건된 이 성전이 เพราะฉะนั้นพระวิหารที่ถูกสร้างขึ้นมานี้ 사람이 넘쳐나도록 ให้เปี่ยมล้นไปด้วยผู้คน 저와 여러분들이 진짜 구원받아서 ให้เรานั้นที่ได้รับความรอดจริง 하나님 자녀가 된 것이 ๆ และ 맞다면요. ได้รับการเป็นลูกของพระเจ้าจริง ๆ แล้ว 나를 통해서 많은 사람들이 살아나도록 ขอให้ผู้คนมากมายได้รับความรอดโดยผ่านเรา 이 말씀은 느헤미야를 통해 느헤미야에게 하고 이스라엘에게 한 것이 아니라 나와 여러분들 우리 각자 개인에게 주신 เพราะว่า 말씀이라니까요. อะไรเพราะพระวจนะนี้พระเจ้าไม่ได้มอบให้กับเนมีเท่านั้น แต่พระเจ้าทรงมอบให้กับเราในยุคสมัยและในเวลานี้ 이스라엘을 재건한 느헤미야. เนหามีผู้สร้างเยรูซาเล็มขึ้นใหม่ 그 느헤미야의 뜻이 주님의 ค 위로입니다. วามหมายของเนหามีคือการปลอบโยนของพระเจ้าครับ 그러면 주님의 위로로 재건된 이스라엘이라는 นั่น 거예요. หมายความว่าเยรูซาเล็มที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ด้วยการปลอบโยนของพระเจ้า 그 이야기는 แล้วเรื่องราวเหล่านี้ 주님의 위로가 우리 경록에게 임하면 นั่นหมายความว่าเมื่อการปลอบโยนนี้เกิดขึ้นแก่เรา 하나님은 그 경록이를 통해서 이 태국을 재건하시겠다는 พระเจ้า 거예요. จะใช้เราในการสร้างประเทศไทยขึ้นมาใหม่ 그 재건된 그 성전이 넘치도록 우리는 해야 될 사명이 있다는 และ 거예요. เรามีหน้าที่ให้วิหารที่ถูกสร้างขึ้นนี้เกิดขึ้นมากขึ้น 그래서 우리 자신을 지켜야 되는 거예요. เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาตัวเราครับ 우리 자신을 지킬 때 และในตอนที่เรารักษาตัวเรา 하나님은요 우리를 통해서 영광을 받으시는 พระเจ้าจะ 겁니다. ทรงรับการถวายเกียรตินี้โดยผ่านเรา 조금 더 남은 부분이 있는데 참 시간이 애매합니다. จริงๆมันมีส่วนที่อาจารย์เตรียมไว้อีกนะครับ แต่ว่าเวลามันค่อนข้างจะขึ้นกลางๆนิดหนึ่งนะครับ 남은 애매한 부분은 ส่วนที่เหลืออยู่นิดหนึ่ง 훈련 메시지 때 하도록 ไว้ 하겠습니다. ต่อ message training นะครับ 저와 여러분들이 다시 한번 확인해야 될 부분이 뭐냐? ส่วนที่เราจำเป็นที่จะต้องยืนยันอย่างชัดเจนคืออะไร 느헤미야를 통해서 이스라엘을 재건하신 하나님께서는 พระเจ้าผู้ทรงสร้างเยรูซาเล็มขึ้นมาใหม่โดยผ่านเนหามี 먼저 느헤미야에게 하신 것이 있어요. มีสิ่งที่พระเจ้าทรงทำกับเนหามีก่อนครับ 주님의 위로가 임하게 하신 거예요. นั่นคือการให้การปลอบโยนของพระเจ้าเกิดขึ้นกับเนหามีก่อน 저와 여러분들이 필요로 하는 것이 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นคืออะไร 우리 스스로 고백하는 겁니다. คือการที่เราสารภาพด้วยตัวเราเองครับ 나는 주님의 위로가 ว่า 필요합니다. เราจำเป็นการปลอบโยนที่มาจากพระเจ้า 그 주님의 위로를 가지고 แล้วขอให้เราถือครองการปลอบโยนของพระเจ้านี้ 내가 무너졌다면 나를 재건하시고 ถ้าเราถูกทำลายอยู่ก็ขอให้เราสร้างเราขึ้นมาใหม่ 우리 가정이 무너졌다면 우리 가정을 재건하시고 ถ้าครอบครัวของเราถูกทำลายขอให้พระเจ้าสร้างครอบครัวของเราขึ้นมาใหม่ 아까 우리 장로님이 기도하신 것처럼 และเหมือนกับที่ผู้ปกครองได้นำอธิษฐานไป 우리의 삶과 우리의 가정의 삶과 교회의 삶이 재건되는 ให้ชีวิตของเราส่วนตัวครอบครัวและคริสตจักรของเราถูกสร้างขึ้นมาใหม่ 그래서 우리를 통해서 태국이 더욱더 재건되는 และโดยผ่านเราขอให้ประเทศไทยนั้นได้รับการรื้อฟื้น 그 증거를 보는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขออวย 축복합니다. พรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะมองเห็นหลักฐานสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา 하나님 감사합니다. ขอบพระคุณพระเจ้า 우리를 느헤미야처럼 이 시대에 쓰임 받게 하여 ขอให้ 주옵소서. เรานั้นถูกใช้ในยุคนี้เหมือนดังเนหามี 느헤미야보다 더 크게 쓰임 받는 자들이
이 가운데서 나올 수 있도록 역사하여 ขอพระเจ้า 주옵소서. ทรงทำการงานที่จะมีผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าเนหะมีนั้นเกิดขึ้นในที่แห่งนี้ 오직 믿음으로 승리하는 우리 귀한 분들 되게 하여 ขอให้ 주옵소서. เรานั้นจะเป็นผู้ที่มีชัยชนะด้วยความเชื่อ 예수 그리스도 이름으로 อ 기도드립니다. ธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.